รูปกัน โดยมีนี่นางแบบกับนายแบบเราจะไปหาที่นะครับตอนนี้ฝนตกตามถนนที่มันมีต้นไม้น่าจะสวยนะครับก็เลยไปหาที่ถ่ายรูปเล่นวันนี้งานไม่ค่อยมีด้วยแฟงขึ้นรถเป็นครั้งที่ 2ครั้งแรกเขาคนขายเอามาส่งครั้งที่ 2ตื่นเต้นตื่นเต้นตอนนี้ฟ้าครึ้มครับอยู่ข้างหน้าแบบพายุเข้าแล้วก็เลยหาที่หานางแบบไปถ่ายภาพ แบบนางแบบสาวฟัดไซส์ เราถ่ายลงตามเพจอะแบบลงเป็นเรื่องกันฝนใสๆอะไรอย่างเงี้ยก็เล็งทำเลไปละอยู่ข้างหลังใกล้ๆอำเภอนี่แหละจะพาไปดูเป็นจุดแรกนะครับที่เราจะถ่ายถนนกำลังสวยตอนนี้รอนางแบบแต่งตัวตอนนี้เราก็กำลังแต่งตัวกันอยู่ให้สวยๆลองเล่นนี้กันไปตรงน้ำอ่ะไปตรงน้ำเลยนี่พ่อสวยมากเลนส์ตัวนี้จะคือทำหน้าชั้นหลังเบอร์ได้ดีกว่านะครับสวยมากเราจะไปหาทำเลใหม่อีกที่นึงนะครับตรงโน้นจะมีต้นไม้เดี๋ยวตามไปดูกันฮะเราไปดูอีกจุดนึงครับข้างหน้าไม่ไกลใกล้ๆกันนี่แหละแต่ว่าสองข้างทางจะเป็นต้นสักใหญ่นะครับเจออีกหนึ่งที่ครับตรงนี้น่าจะสวย
ต้องโกโปรจะสว่างนะแบบเราไปยืนรอแล้วครับ เดี๋ยวจะลงโอ้น้ำอ่ะเดินออกไปอีกแสงมันเริ่มมาครับเสร็จสิ้นภารกิจเดี๋ยวก็กลับนะฮะแล้วก็ชมภาพสวยๆท้ายคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะต่อจากนี้ให้ดู DTT Channel นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วก็ชมภาพท้ายคลิปนะฮะบ๊ายบาย